สปอนเซอร์หรือผู้สนับสนุนเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในโลกแห่งทุนนิยมเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการทำให้ทุกอย่างไปสู่เป้าหมายได้อย่างสะดวกไม่ว่าจะเป็นการแข่งกีฬาคอนเสิร์ตหรือสื่อใดๆก็ตามล้วนต้องการเงินทุนที่เปรียบเสมือนน้ำมันหล่อลื่นให้การทำงานสำเร็จแต่เชื่อหรือไม่ว่าสปอนเซอร์นั้นมีบทบาทต่อโลกใบนี้มานานหลายพันปีในหลากหลายรูปแบบและวิธีการในงานสาขาต่างๆอับดุลไททูบจะพาย้อนเวลาไปหาคำตอบทำความรู้จักกับสปอนเซอร์ในยุคโบราณก่อนจะพัฒนามาเป็นอย่างที่เราเห็นกันในทุกวันนี้ครับสปอนเซอร์เริ่มปรากฏให้เห็นตั้งแต่ยุคกรีกโบราณในทางประวัติศาสตร์มีการบันทึกว่าตั้งแต่ก่อนศตวรรษที่ 5มีการเก็บภาษีประชาชนที่ร่ำรวยเพื่อนำมาใช้เป็นทุนจัดการแข่งขันกีฬาหรืองานประเพณีต่างๆเม็ดเงินยังช่วยให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจและพัฒนาวัฒนธรรมในเมืองต่างๆอย่างเอเธนส์และโอลิมเปียเมืองโบราณที่เป็นต้นแบบของการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกการใช้จ่ายภาษีในยุคนั้นเป็นเกียรติที่ใครๆก็สมัครใจและอยากจะอาสาช่วยออกเงินผู้บริจาคก็จะได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางมีการสลักชื่อแสดงไว้บนแผ่นหินมีหลักฐานในแหล่งโบราณคดีที่เมืองโอลิมเปียประเทศกรีซในปัจจุบันปรากฏสถานที่ที่เรียกกันว่าเลโอนีไดออนเป็นเกสต์เฮาส์ขนาดใหญ่บ้านพักสำหรับแขกบ้านแขกเมืองรวมไปถึงนักกีฬาที่เข้าแข่งขันโอลิมปิกสร้างขึ้นเมื่อราว330ปีก่อนคริสตกาลสถานที่นี้ยังคงปรากฏร่องรอยให้เห็นอยู่ในปัจจุบันและชื่อเลโอนีไดออนก็ตั้งชื่อตามเลโอนิดัสแห่งเน็กซอสผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการและนับเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการมีสปอนเซอร์สนับสนุนแห่งแรกของโลกโดยมีบันทึกเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์แม้แต่นักรบนักปราชญ์หรือกวีก็ต้องมีสปอนเซอร์ช่วยสนับสนุนเมื่อราว264ปีก่อนคริสตกาลการต่อสู้ระหว่างกลาดิเอเตอร์หรือนักรบด้วยกันเองหรือการประลองกำลังกับสัตว์เป็นเกมกีฬาที่ได้รับความนิยมอย่างมากในสมัยกรีกโบราณในการจัดการแข่งขันต้องใช้เงินจากผู้มั่งคั่งเพื่อแสดงความยิ่งใหญ่และได้รับการอุดหนุนจากผู้เข้าชมมีการติดป้ายโฆษณาบนกำแพงอาคารมีการแจกแผ่นพับประชาสัมพันธ์ชื่อของผู้จัดชื่อของนักสู้และการขายตั๋วเข้าชมตามท้องถนนบุคคลสำคัญทางการเมืองเช่นจูเลียสซีซ่าร์ขุนนางและผู้บัญชาการทหารจะมีกลาดิเอเตอร์ในสังกัดของตัวเองคล้ายกับค่ายมวยในปัจจุบันที่มีโรงเรียนสำหรับการฝึกฝนโดยอีกนัยยะหนึ่งก็คือเพื่อบ่งบอกบารมีของตนเองกายอุสเมเซนัสที่ปรึกษาของอัลกุสตุสจักรพรรดิองค์แรกของจักรวรรดิโรมันซึ่งมีบทบาทในทางการเมืองและการทูตเป็นบุคคลสำคัญในแวดวงศิลปะวัฒนธรรมตลอดจนวรรณกรรมในยุคนั้นเขาสนับสนุนกวีรุ่นใหม่ๆให้มีโอกาสเผยแพร่และแสดงผลงานจนทำให้ชื่อเมเซนัสกลายเป็นคำศัพท์อย่างเป็นทางการที่นิยมใช้ในยุโรปสำหรับใช้เรียกผู้ที่มีความมั่งคั่งหรูหราและสนับสนุนศิลปะในเวลาต่อมายุคเรเนซองส์เกิดขึ้นในราวศตวรรษที่ 14-17 ในยุโรปเป็นยุคแห่งความเฟื่องฟูขององค์ความรู้ด้านศิลปะและวิทยาการในยุโรปซึ่งอาจจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยหากปราศจากการอุปถัมภ์ของตระกูลที่มั่งคั่งหรือราชสำนักในยุโรปที่ชื่นชอบศิลปินนักคิดนักเขียนสถาปนิกในการสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นประโยชน์ช่วยให้องค์ความรู้ใหม่ๆเผยแพร่ออกไปในวงการทั้งในด้านวัฒนธรรมวรรณกรรมและสถาปัตยกรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งตระกูลเมดิชีหนึ่งในตระกูลที่ยิ่งใหญ่และมีชื่อเสียงมากที่สุดในประวัติศาสตร์ในแง่ของการเป็นสปอนเซอร์และทำให้ฟลอเรนซ์กลายเป็นเมืองสำคัญของยุโรปโคซิโมเดเมดิชีต้นตระกูลผู้ร่ำรวยจากการเป็นเจ้าของธนาคารเป็นผู้อยู่เบื้องหลังนักการเมืองและกลายเป็นผู้ทรงอิทธิพลของเมืองฟลอเรนซ์ในอิตาลีพร้อมๆกับการอุปถัมภ์ศิลปินและนักปราชญ์มากมายและยังส่งต่อมรดกและอุดมการณ์ทางความคิดจากรุ่นสู่รุ่นส่งเสริมภาพลักษณ์ของตระกูลได้เป็นอย่างดีลอเรนโชเดเมดิชีหลานปู่ของโคซิโมเจ้าของฉายาลอเรนโซเดอะแมกนิฟิเซนต์หรือลอเรนโซผู้ยิ่งใหญ่เป็นเสมือนผู้ปกครองฟลอเรนซ์ในทางพฤตินัยแม้จะไม่มีตำแหน่งอย่างเป็นทางการแต่ก็ได้รับการยอมรับนับถืออย่างกว้างขวางและเป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่ในเรื่องศิลปะวิทยาการและเฟอร์ดินานโตที่1เดเมดิชีทายาทในยุคปลายศตวรรษที่16ที่มีตำแหน่งเป็นแกรนด์ในยุคแห่งทัสคานีเป็นผู้นำที่มีความเมตตาทั้งยังเป็นผู้อุปถัมภ์และริเริ่มนำการแสดงดนตรีแบบโอเปร่ามาอย่างยุโรป
ตัวอย่างของศิลปินภายใต้การอุปถัมภ์ของตระกูลเมดิชีก็คือไมเคิลแองเจโลประติมากรและศิลปินชื่อดังก้องโลกที่อาศัยอยู่กับตระกูลนี้อยู่นานถึง5 ปีตลอดจนกาลิเลโอกาลิเลอีนักคิดคนสำคัญของโลกที่ตั้งชื่อดวงจันทร์ของดาวพฤหัสบดีที่ค้นพบว่าเมดิชีเพื่อเป็นเกียรติแก่ตระกูลขณะเดียวกันตระกูลเมดิชียังมีการรวบรวมและคัดลอกหนังสือสำคัญอย่างแนวคิดปรัชญาของเพลโตเป็นการพัฒนาประโยชน์เพื่อสาธารณะและสังคมส่งผลต่อภาพลักษณ์ที่ดีของตระกูลคาดกันว่าเฉพาะในปี 1434 ถึง 1471 รวมกว่า 30 ปีตระกูลเมดิชีใช้เงินในส่วนของการอุปถัมภ์ศิลปะวิทยาการต่างๆนี้ไปมากกว่า 600,000 ฟอรินซึ่งเป็นหน่วยเงินในยุคนั้นคิดเป็นค่าเงินในปัจจุบันคือมากกว่า$460 ล้านสหรัฐหนึ่งในการสนับสนุนที่สำคัญที่สุดของโลกในช่วงศตวรรษที่ 15-17 คือการที่ราชสำนักในยุโรปส่งนักสำรวจออกเดินทางทางทะเลอย่างจริงจังมีเป้าหมายสำคัญเพื่อค้นหาเส้นทางการค้าและดินแดนใหม่เป็นการสนับสนุนที่ต้องใช้เงินทุนมหาศาลใช้เวลานานหลายปีและนักสำรวจหลายคนต้องจบชีวิตลงกลางทางแต่ก็นับได้ว่าคุ้มค่าเพราะทำให้ชาวยุโรปได้รู้จักดินแดนใหม่ๆเช่นทวีปอเมริกาและเปิดเส้นทางการค้าทางเรือมายังเอเชียราชสำนักโปรตุเกสเป็นชาติที่เริ่มการสำรวจทางทะเลอย่างจริงจังออกทุนให้นักสำรวจหลายต่อหลายคนรวมถึงวาสโกดากามาเดินเรืออ้อมไปยังดินแดนใต้สุดของทวีปแอฟริกาที่ในเวลาต่อมาเรียกขานกันว่าแหลมกูดโฮปจากนั้นเรือขนส่งสินค้าก็สามารถไปถึงอินเดียและรู้จักกับส่วนต่างๆของเอเชียเปิดโอกาสทางการค้าใหม่ๆเพิ่มเติมในขณะที่ราชสำนักสเปนให้การอุปถัมภ์ก็ส่งเรือข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกได้สำเร็จทำให้คริสโตเฟอร์โคลัมบัสค้นพบดินแดนใหม่ซึ่งก็คือทวีปอเมริกาในปัจจุบันและยังสนับสนุนให้เฟอร์ดินานด์มาเจลลันเดินทางรอบโลกได้เป็นครั้งแรกสามารถพิสูจน์ได้ว่าโลกกลมการจ่ายเงินเพื่อสนับสนุนด้านการกีฬาที่ชัดเจนเกิดขึ้นในปี 1861 เมื่อ Spire & Pawn บริษัทที่ทำธุรกิจด้านการจัดเลี้ยงในอังกฤษแต่ไปทำเหมืองทองในออสเตรเลียอยากให้บริษัทเป็นที่รู้จักมากขึ้นจึงออกค่าใช้จ่ายเชิญนักกีฬาคริกเก็ตทีมชาติอังกฤษมาแข่งขันโชว์ที่ออสเตรเลียโดยออกค่าที่พักค่าเดินทางและค่าตัวให้ผู้เล่นทุกคนคิดเป็นมูลค่าราว $2.2 ล้านในปัจจุบันซึ่งประสบความสำเร็จและได้รับการกล่าวขวัญถึงเป็นอย่างมากแต่จุดเปลี่ยนสำคัญของการมีสปอนเซอร์ในการแข่งขันกีฬาเกิดขึ้นในศตวรรษที่ 20 ทั้งการจ่ายเงินเพื่อเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวในการถ่ายและขายภาพในเกมการแข่งขันกีฬาชนิดต่างๆในนัดสำคัญรวมไปถึงการสร้างทีมฟุตบอลของบริษัทไบเออร์ที่เริ่มมาจากพนักงานของเงินจากเจ้าของไปทำเสื้อทีมที่มีโลโก้ของบริษัทเป็นรูปสิงโตสีแดงก่อนที่จะมีการสนับสนุนอย่างจริงจังและกลายเป็นทีมสโมสรฟุตบอลไบเออร์เลเวอร์คูเซนอย่างที่เรารู้จักกันดีในปัจจุบันส่วนที่สหรัฐอเมริกาก็มีการตั้งชื่อสนามกีฬาอ้างอิงจากการอุปถัมภ์ของผู้บริจาคโดยอาจเป็นได้ทั้งการบริจาคที่ดินหรือสนับสนุนการก่อสร้างอาทิสนามเบสบอลของทีมบอสตันเรดซ็อกซ์ที่ตั้งชื่อตามผู้บริจาคหรือทีมและสนามเบสบอลในชิคาโกที่ขายให้กับผู้ผลิตหมากฝรั่งวิลเลียมริกลีย์ก็ถูกเปลี่ยนชื่อเป็นริกลีย์ฟิลด์การถือกำเนิดของวิทยุและโทรทัศน์ที่สามารถเข้าถึงผู้ฟังผู้ชมจำนวนมากตั้งแต่ทศวรรษที่ 1960 ทำให้สปอนเซอร์และการโฆษณาเฟื่องฟูถึงขีดสุดสปอตโฆษณาเป็นเครื่องมือของโลกเสรีทำให้เกิดการขยายตัวทางเศรษฐกิจการบริโภคพัฒนาไปสู่ความทันสมัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการถ่ายทอดสดการแข่งขันกีฬาการเหยียบเท้าลงไปบนดวงจันทร์ที่มีผู้ชมหลายล้านคนทั่วโลกจ้องมองอยู่ทำให้เจ้าของสินค้าในแทบทุกอุตสาหกรรมต่างพากันซื้อเวลาเพื่อปล่อยโฆษณาให้ผู้ชมได้รู้จักกับสินค้าของตัวเองไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคยานยนต์รวมไปถึงยาสูบและแอลกอฮอล์ที่ยังโฆษณาได้โดยเสรีสปอตโฆษณาตัวแรกของโลกบนโทรทัศน์มีความยาว10วินาทีเป็นโฆษณานาฬิกาบูโลวาออกอากาศในปี 1941 คิดค่าออกอากาศในราคาเท่ากับ$150ในปัจจุบันและเมื่อโทรทัศน์ขาวดำพัฒนาไปสู่โทรทัศน์สียิ่งทำให้สปอนเซอร์ก้าวมามีบทบาทสำคัญในการผลิตรายการและการออกอากาศของสถานีโทรทัศน์มากขึ้นเรื่อยๆ
การแข่งขันกีฬาในปัจจุบันกลายมาเป็นช่องทางหลักในการสนับสนุนของสปอนเซอร์ที่ปรากฏให้เห็นในรูปแบบต่างๆการแข่งขันระดับโลกอาทิฟุตบอลโลกหรือโอลิมปิกจะมีสินค้าที่เป็นแบรนด์ระดับโลกเข้ามาเป็นผู้สนับสนุนตลอดการแข่งขันและการถ่ายทอดสดไปทั่วโลกการแข่งขันโอลิมปิกปารีสปี 2024 ที่ประเทศฝรั่งเศสมีเม็ดเงินสะพัดจากสปอนเซอร์ในทุกระดับรวมประมาณ 1,340 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ 47,200 ล้านบาทโดยมีผู้สนับสนุนหลักระดับโลก 14 รายอาทิโคคาโคล่าซัมซุงโตโยต้าและวีซ่าเป็นต้นในขณะที่ชุดที่นักกีฬาสวมใส่ตั้งแต่หัวจรดเท้าหรืออุปกรณ์ที่นักกีฬาใช้มักได้รับการสนับสนุนจากแบรนด์ชั้นนำที่พากันติดโลโก้เอาไว้บนเครื่องแต่งกายหรือรอบสนามและถ้ายิ่งเป็นนักกีฬาที่มีชื่อเสียงทำผลงานได้ดีเป็นแชมป์อย่างต่อเนื่องอาทิไมเคิลจอร์แดนนักกีฬาบาสเกตบอลชื่อดังที่ไม่เพียงได้รับเงินสนับสนุนแต่ยังเป็นหุ้นส่วนในการร่วมผลิตรองเท้ากีฬา Air Jordan อีกหลายรุ่นทำให้เขากลายเป็นนักกีฬาที่ได้รับเงินจากสปอนเซอร์สูงสุดตลอดกาลมาตั้งแต่ปี 1984 จาก Nike คิดเป็นมูลค่ามากกว่า 1,300 ล้านดอลลาร์ CBD Morning Gummies มีส่วนผสมของโสมเกาหลีที่ช่วยลดความเหนื่อยล้าจากการทำงานหนักหรือว่านอนไม่พอพร้อมทั้งเสริมระบบภูมิคุ้มกันโดยรวมด้วยครับเป็นการทำงานร่วมกันแบบ Dual Effect คือกระตุ้นร่างกายให้ตื่นตัวพร้อมกับช่วยผ่อนคลายจิตใจด้วยคุณสมบัติของ CBD ผู้ใช้บางคนสามารถลดปริมาณการดื่มกาแฟในระหว่างวันลงได้อย่างชัดเจนโดยยังคงรู้สึกสดชื่นต่อเนื่องไปจนถึงช่วงบ่ายครับคิดว่า CBD นั้นมีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกอย่างไรลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ